สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ Lovely Sakura นะคะเห็นมีการแก้ไขการอัปเดตซึ่งมันสามารถที่จะแต่งตัวแมวได้มากขึ้นนิดหน่อยละมั้งคะแต่ทางด้านเสื้อผ้าและทรงผมเนี่ยดูท่าว่าจะยังไม่ได้นะแอบอยากให้แบบแมวใส่เสื้อผ้าได้สัตว์ใส่เสื้อผ้าได้จังก็ยังคงเป็นปีกแว่นนะแล้วก็เหมือนที่เพิ่มเติมมาได้ก็คือหมวกนะคะไม่แน่ใจว่าตอนแรกมันได้อยู่แล้วหรือเปล่าด้วยหมวกเนี่ยแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าหมอกนอนหลับหรือการวางยานอนหลับเนี่ยจะใช้ได้กับน้องแมวแล้วค่ะมาลองดูเลยหลับไหมโอ้โหหลับหมดหลับปุ๋ยนี่ฉันจะเข้ามาปล้นเขาหรือไงเนี่ยหลับหมดเลยค่ะมีตัวนี้อ้าวล้มไปแล้วแอบหานะเนี่ยขอโทษนะไอ้เต้าแมวฉันไม่ได้จะมาโจรกรรมนะจ๊ะมีตัวไหนรอดไหมเหมือนจะไม่รอดนะคะร่วงหมดดูดิร่วงหมดเลยอะคือแบบในรัศมีนี้นะคะแสดงว่าหมอกนอนหลับหรือยานอนหลับเนี่ยภายในรัศมีนี้โดนหมดค่ะเรามีการ์ตูนสนุกมุกและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ